สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการสำรวจโลกภายในไปกับพวกเรานะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องฟ้าเหมือนเดิมและหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ผมเชื่อว่าอาจจะตรงกับชีวิตของใครหลายคนแต่มันเป็นมุมที่แทบไม่มีใครพูดถึงเลยนั่นคือเรื่องของคนที่สบายใจกับการถูกลืมครับฟังดูเหงาจังเลยนะคะพี่นนท์ปกติเรามักจะถูกสอนให้พยายามโดดเด่นต้องมีตัวตนหรือต้องเป็นที่จดจำแต่พอได้ยินว่ามีความสุขกับการถูกลืมฟ้าว่ามันดูสวนทางกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่มากเลยค่ะใช่ครับหลายคนอาจจะมองว่าคนกลุ่มนี้เข้าสังคมไม่เก่งหรือเปล่าหรือมีความมั่นใจในตัวเองต่ำไหมแต่ในทางจิตวิทยาด้านมืดและบุคลิกภาพเชิงลึกความจริงมันอาจจะกลับกันเลยนะเพราะการที่คุณเลือกที่จะไม่เป็นจุดสนใจแต่มักจะเฝ้ามองอยู่เงียบๆและไม่ได้เดือดร้อนถ้าใครจะจำคุณไม่ได้สิ่งนี้อาจเป็นจุดแข็งที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งที่คุณมีอยู่โดยไม่รู้ตัวครับแปลว่าจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ใช่ไหมคะงั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าความสบายใจที่ถูกลืมนี้มันสะท้อนมุมมืดที่แข็งแกร่ง4อย่างในตัวเรายังไงบ้างข้อแรกคืออะไรคะพี่นนท์ข้อแรกเลยคือสิ่งที่เรียกว่า the silent observer หรือผู้สังเกตการที่เงียบเชียบครับทางจิตวิทยาพบว่าคนกลุ่มนี้มักจะมีทักษะการวิเคราะห์คนสูงมากเพราะในขณะที่คนอื่นกำลังยุ่งอยู่กับการพรีเซนต์ตัวเองเพื่อให้คนจำได้แต่คุณกลับใช้เวลาเหล่านั้นสังเกตพฤติกรรมภาษาหมองและความรู้สึกที่แท้จริงของคนรอบข้างเหมือนเราเดินกล้องวงจรปิดที่มีชีวิตเลยนะคะคือเราเห็นหมดว่าใครคิดอะไรใครกำลังเสแสร้งหรือใครที่จริงใจซึ่งสิ่งนี้ทำให้เราได้เปรียบในการอ่านเกมชีวิตมากเลยนะคะถูกต้องครับมุมมองใหม่คือคุณไม่ได้หายไปแต่คุณกำลังคัดกรองต่างหากการที่คุณสบายใจที่จะไม่มีใครทักหรือไม่มีใครสนใจในงานเลี้ยงนั่นแปลว่าคุณมีอิสระที่จะมองความจริงได้ชัดเจนกว่าใครเพื่อนและความชัดเจนนี้แหละครับที่เป็นพลังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญได้แม่นยำกว่าคนอื่นโหลึกซึ้งมากค่ะพี่นนท์แล้วข้อที่2ล่ะคะมันเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจข้างในหรือเปล่าใช่เลยครับข้อ2คือ internal validation over external praise หรือการมองหาคุณค่าจากข้างในแทนที่จะรอคำชมจากข้างนอกงานวิจัยด้านบุคลิกภาพชี้ให้เห็นว่าคนที่โหยหาความสนใจมักจะมีความมั่นใจที่เปราะบางแต่คนกลุ่มที่สบายใจกับการถูกลืมมักจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์สูงมากครับอ๋อฟ้าเข้าใจแล้วค่ะเหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกว่าเราเก่งหรือเราดีเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังทำอะไรอยู่พลังงานของเราเลยไม่ถูกใช้ไปกับการเรียกร้องความสนใจแต่มันถูกใช้ไปกับการพัฒนาตัวเองจริงๆเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเพชรที่อยู่ในที่มืดครับถึงจะไม่มีไฟส่องให้เห็นแสงระยิบระยับแต่มันก็ยังเป็นเพชรที่มีมูลค่าเท่าเดิมการที่คุณไม่แคร์ว่าใครจะลืมชื่อคุณหรือลืมความดีที่คุณทำนั่นคือยอดพละกำลังของการเป็นอิสระจากคำตัดสินของโลกเลยครับคุณคือเจ้านายของความรู้สึกตัวเองอย่างแท้จริงเลยฟังแล้วรู้สึกภูมิใจในความสันโดษของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะพี่นนท์มาถึงข้อที่3บ้างค่ะฟ้าว่าข้อนี้น่าจะน่าสนใจ The Mystery Factor หรือเสน่ห์ของความลึกลับใช่ไหมคะเก่งมากครับน้องฟ้าข้อที่3คือการมี selective accessibility หรือการเลือกเข้าถึงได้เฉพาะบางคนทางจิตวิทยาด้านมืดมองว่าความเงียบและการถูกลืมคือเกราะป้องกันชั้นดีครับเพราะยิ่งคนรู้น้อยเกี่ยวกับตัวคุณยิ่งปลอดภัยจากการถูกควบคุมหรือถูกฉวยโอกาสจริงด้วยค่ะในโลกที่ทุกคนโพสต์ทุกอย่างลงโซเชียลการที่ใครสักคนเก็บตัวเงียบๆจนคนเกือบจะลืมไปแล้วว่าคนนี้ทำอะไรอยู่มันกลับกลายเป็นความเท่และดูน่าเกรงขามขึ้นมาทันทีเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มพูดทุกคนจะตั้งใจฟังเพราะรู้ว่าสิ่งที่คุณสื่อสารออกมามันผ่านการกลั่นกรองมาอย่างดีแล้วค่ะใช่ครับการถูกลืมในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีค่านะครับแต่มันคือการที่คุณหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองมุมมองเชิงบวกคือคุณมีอำนาจในการเลือกว่าจะอนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตบ้างพลังความลับของคุณจะสร้างความประทับใจที่ลึกซึ้งกว่าคนที่พยายามโชว์ทุกอย่างเสียอีกครับเป็นมุมที่ให้พลังมากเลยค่ะแล้วข้อสุดท้ายล่ะคะพี่นนท์ข้อ4ที่เป็นบุคลิกด้านมืดแต่เปลี่ยนไปด้วยคุณค่าของคนชอบถูกลืมข้อสุดท้ายคือ strategic withdrawal หรือการถอยออกมาเพื่อตั้งหลักครับคนกลุ่มนี้มักจะมีทักษะในการรักษาพลังงานของตัวเองได้ดีเยี่ยมทางจิตวิทยาพบว่าการอยู่กับตัวเองหรือการไม่อยู่ในกระแสสังคมตลอดเวลาช่วยลดความเครียดและเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ได้มหาศาลครับเหมือนเรามีห้องแลบส่วนตัวในหัวใจนะคะใครจะลืมเราก็ลืมไป
แต่เรากำลังใช้เวลาช่วงนั้นสร้างสรรค์ผลงาน หรือทำสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับชีวิตเราอยู่ โดยไม่ต้องมีใครมากดดัน หรือมาตัดสินในระหว่างทาง แม่นยำครับ สรุปแล้วทั้ง 4 ข้อนี้บอกเราว่าการที่คุณเป็นคนที่สบายใจกับการถูกลืม ไม่ใช่เพราะคุณไร้ตัวตน แต่เป็นเพราะตัวตนของคุณนั้นใหญ่เกินกว่าที่จะวางไว้ในสายตาของทุกคน คุณเลือกที่จะเป็นผู้ควบคุม เป็นผู้ที่มั่นคง และเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวที่งดงามเกินกว่าที่ใครจะเข้าถึงได้ง่ายๆเลยครับ ฟังพี่นนท์คุยวันนี้แล้วรู้สึกว่าใครที่กำลังแอบน้อยใจ เวลาคนลืมวันเกิดเรา หรือลืมเชิญเราไปงานเลี้ยง อยากให้ลองมองมุมใหม่นะคะว่านั่นอาจจะเป็นพรวิเศษที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกับความสงบที่แท้จริงในใจเราเองค่ะ ใช่ครับ สุดท้ายผมอยากจะบอกว่า ดอกไม้แต่ละชนิดบานไม่พร้อมกัน และบางชนิดก็บานอย่างสง่างามที่สุดในที่ที่ไม่มีใครเห็น ความสบายใจของคุณคือเข็มทิศที่ถูกต้องที่สุดแล้วครับ อย่าให้ความเงียบของคุณกลายเป็นความทุกข์ แต่จงเปลี่ยนมันเป็นพลังในการก้าวเดินต่อไปในแบบของคุณเองครับ เป็นกำลังใจให้นักซ่อนตัวทุกคุณนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวเจาะลึกจิตวิทยาแบบเป็นกันเอง และให้พลังใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณคิดว่าเขากำลังต้องการฟังสิ่งนี้อยู่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ร่วมสำรวจจิตใจไปกับพวกเราครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้ผมและน้องฟ้าต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ